วันนี้พามาชมคาวาซากินินจาพันอันนี้เป็นนินจาพันโฉมใหม่หล่อๆเลยนะครับคือใช้คำว่าใครที่เคยเห็นโฉมเก่าจะรู้สึกว่าหน้ามันอาจจะดูแบบเฉยๆนิดนึงว่าตามจริงนะครับแต่พอมาดูโฉมนี้จริงๆโฉมเก่ามันไม่เชยหรอกโฉมเก่าผมว่ามันก็สวยนะสวยในสไตล์ของช่วงยุคประมาณ 2000 นะครับแต่พอมาเป็นโฉมเนี่ยแม่เจ้ามันทำโฉมเก่าดูเชยไปเลยเพราะว่าความคมความโฉบความเฉียวนะครับความแบบดุดันนะครับตัวนี้ใช้คำว่ามาจัดเต็มแต่จริงๆถ้าดูรถจริงๆเนี่ยพื้นฐานถ้าดูที่เฟรมดูที่เครื่องยนต์มันก็คือตัวเดียวกับตัวเก่าแหละแต่อาจจะแบบมีการปรับเปลี่ยนอะไรแบบเล็กน้อยแต่เอาว่าหน้าตาคือใช้คำว่าเปลี่ยนเหมือนเป็น all new แต่จริงๆมันก็คือพื้นฐานของเดิมใกล้เคียงนะครับมาดูคันนี้หน่อยดีกว่าบอกได้เลยว่าคนที่กำลังหารถเดินทางนะครับอารมณ์บอกอยากหารถสักคันไว้เดินทางต่างจังหวัดนะครับหรือว่าออกทริปหรือแม้กระทั่งใช้งานเป็นชีวิตประจำวันใครเคยขับนินจาพันตัวเก่าหรือ Z พันที่ว่าเป็นรถที่บอกว่านักเก็ตพันที่ขี่ง่ายขี่สบายมากพอมาเจอตัวนี้ขี่สบายยิ่งกว่าด้วยความที่พอมันมีเปลือกฟูลแฟลิ่งนะครับเดินทางต่างจังหวัดเราไม่ต้านเราไม่โตลมนะครับแล้วก็ด้วยมิติของรถถามว่าใหญ่ไหมถ้าใครที่ยังไม่เคยขับบิ๊กไบค์เลยวิ่งในเมืองอาจจะอึดอัดหน่อยช่วงปรับตัวช่วงแรกนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วคันนี้มีขนาดที่ใหญ่แต่บอกได้เลยว่ามันไม่ได้อึดอัดมันไม่ได้แบบอะไรมากจนเป็นภาระขนาดที่ว่าเขาเรียกว่าถ้าใช้ในเมืองแล้วจะอึดอัดนะครับแต่โอเคมันก็ไม่ได้แบบซอกแซกเหมือนรถเล็กนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นรถที่มีการกระจายน้ำหนักส่วนสูงของตัวรถเนี่ยไม่ได้สูงมากถือว่าขับสบายนะครับคนเอเชีย170บวกลบขับง่ายๆไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับสตาร์ทให้ฟังเลยดีกว่าเราฟังเสียงทุ้มๆอันนี้นะครับเห็นท่อไหมอะคราโปวิกซ้ายขวานะครับก็ท่ออยู่ในตำแหน่งเดิมซ้ายขวาแหละแต่ตอนนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าโดยปกติท่อเดิมเนี่ยมันจะมีพักล่างอยู่ตรงวายไปตรงนี้นะครับตัวนี้ก็คือมีการเดินตรงเรียบร้อยแล้วไม่มีวายไปแต่ถามว่าเสียงมันดังไหมถือว่าอยู่ในสเต็ปที่กำลังดีนะผมว่ามันไม่ได้ลั่นมากโอเคถ้าเกิดเข้าหมู่บ้านเงียบๆก็พอมีเสียงแหละแต่ถามว่าบนถนนเนี่ยนะเครื่องตัวนี้ถ้าเกิดใครเคยมาฟังใส่ท่อถ้าไม่แบบเป็นท่อกระป๋องจ๋าเลยเนี่ยคือด้วยท่อทรงอาคาที่มันเป็นทรงยาวนะครับออกซ้ายขวาแบบเนี้ยทรงมันไม่ลั่นอยู่แล้วล่ะแต่ถือว่าใช้เสียงสเต็ปผู้ดีแล้วกันสไตล์เครื่องยนต์ของ Z พันมันจะออกแนวทุ้มๆนุ่มๆนะครับเมื่อกี้มันเดินอยู่มันเลยวอขึ้นมาตอนนี้รอบมันตกมาแล้วดูเสียงอย่างนุ่มทำเป็นเล่นไปแล้วก็ตัวนี้นะครับหน้าปัดก็จะเป็นดีไซน์ของยุคใหม่ละคือผมว่าในช่วงที่มันออกมาใหม่ๆเนี่ยจะบอกว่ามันแปลกตาจากไมค์เรือนไมค์ตัวเก่าๆไปพอสมควรเลยนะแต่หลังๆนี้คาวาซากิคือใช้ดีไซน์ของไมค์แบบนี้หมดละก็เลยอาจจะไม่ได้ดูแปลกอะไรตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าสามารถปรับชิลได้แต่ปรับชิลขึ้นลงต้องใช้2มือนะครับถามว่าปรับไงอันนี้ผมพอดีมือหนึ่งถือกล้องอยู่นะครับเราต้องกดบริเวณนี้พอเรากดปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็ดัน อันนี้ขออนุญาตใช้มือดันนะครับตัวชิลมันจะสูงขึ้นอันนี้คือเดิมๆนะครับมันเลยทำให้เวลาวิ่งเนี่ยมันก็จะแหวกลมดีขึ้นกรณีถ้าเกิดเราแบบวิ่งในความเร็วสูงนะครับมันก็เลยทำให้ขับสบายขึ้นไฟหน้าหล่ออันนี้คือติดซ้ายขวานะครับไฟต่ำส่วนไฟสูงจะอยู่ตรงกลางนะครับเปิดให้ดูติ๊บอย่างนี้นะครับอันนี้ไฟสูงไฟแท็บนะครับโชคหน้าอัพไซด์ดาวเบรกหน้าเรเดียนเมาส์นะครับคาวาซากิซ้ายขวาคาลิเปอร์ของคาวาซากิแล้วก็ตัวโชคเนี่ยเฟี้ยวฟ้าวว่าฟูลี่อัดจันนะครับตัวโชคฝั่งซ้ายจะเป็นการปรับเทนชั่นเดี๋ยวผมดูอีกทีนึงขอดูอีกทีนะครับไม่ใช่ซ้ายเทนชั่นซ้ายขวานะครับเทนชั่นซ้ายขวาและด้านล่างจะปรับได้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งในส่วนนี้นะครับจะปรับได้ตัวหนึ่งถามว่าทำไมปรับได้ข้างหนึ่งปรับยังไงคือโชคมันถ้าเป็นโชคเนี้ยมันซ้ายขวามันบาลานซ์ด้วยตัวจับแผงคอบนล่างนะครับเพราะฉะนั้นจะปรับข้างซ้ายข้างขวาบาลานซ์เข้าหากันนะครับพอโชคมันต้องยืดตัวแล้วหดตัวพร้อมกันนะครับก็ฟูลี่อาจจะแต่โอเคมันอาจจะไม่ได้รถสปอร์ตที่แบบปรับละเอียดได้ขนาดนั้นแต่ก็เกือบจะเดี๋ยวผมขอดูพี่โลนปรับตัวไหนวะโอเค
tension ปรับตัวนี้ preload ปรับตัวนี้ส่วน compression ปรับตัวล่างฝั่งขวานะครับโอเคก็ถือว่า fully แล้วล่ะมาดูในส่วนของโชคหลังนะครับโชคหลังสามารถปรับตรงนี้ได้แล้วก็หมุนปรับด้านในได้อีกก็ถือว่าเต็มสเต็ปเอาว่ามาจัดเต็มแล้วล่ะแล้วดูในส่วนของกระเป๋านะครับตัวนี้จะเห็นว่าเป็นกระเป๋า Kawasaki แท้เวลาเรายกออกมันจะเป็นตูดถ้าเกิดพวกกระเป๋า after market น่ะเราอาจจะเห็นแหลกเห็นอะไรพวกนี้นะครับที่เวลาเรากระเป๋าออกจะเห็นเหล็กโครงเหล็กนะครับแต่ตัวนี้คือเอาออกปุ๊บเป็นตูดเลยแล้วข้อดีคือมันเอาเข้าออกง่ายคือใช้แค่กุญแจขันอย่างเดียวในส่วนของตัวกระเป๋านะครับเอาออกซ้ายขวาบางทีเราไปเดินทางไปกลางเต็นท์นะครับเราเอาเสื้อผ้าใส่ไว้ในกระเป๋าแล้วเรายกกระเป๋าเข้าเต็นท์ไปได้เลยมันก็ถือว่าเป็นจุดที่สะดวกสบายนะครับมาดูที่แฮนด์นะครับสไตล์แฮนด์บางคนบอกว่าเอ้านินจาพันมันคือ ZX10R มาใส่เปลือกหรือเปล่าถ้าดูจริงๆเนี่ยพื้นฐานมันคนละตัวกันนะครับด้วยความที่ตัวนี้มันคือรถสปอร์ตทัวริง ZX10R เครื่องยนต์จะความจุจะอยู่999หรือ998นี่แหละนั่นคือเครื่องไม่เกิน1,000 cc นะครับแต่ถ้าเกิดเรามาดูในเครื่องบล็อกเนี่ยเรียกรหัส1,000 cc เหมือนกันแต่มันจะประมาณ1,000 เศษหน่วยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะ40กว่าบวกเป็น 1,000 กับอีก40กว่า cc อันนี้ถ้าจำไม่ผิดต้องขอไปด้วยคือเอาง่ายๆเลยเครื่องยนต์เนี่ย4 สูบเรียงตัวนี้จะเห็นอยู่ใน Z1000 นินจา1,000 Versys 1,000จะใช้เครื่องบล็อกนี้หมดเพราะฉะนั้นเครื่องคนละตัวกับ ZX10R คาแรคเตอร์จะไม่เหมือนกันนะคาแรคเตอร์ของ ZX10R นั่นคือจะเป็นอารมณ์แบบรถรอบสูงนะครับรถรอบจัดโจทย์การใช้งานในสนามแต่ถามว่าโจทย์เราเดินทางอะใช้งานบนท้องถนนนะครับไม่ได้แข่งกับใครเส้นไทยคือปลายทางโดยที่ไม่ต้องใช้เวลานะครับกำลังเครื่องจะมารอบต่ำรอบกลางสูงมันก็มาแต่โอเคคาแรคเตอร์มันจะไม่เหมือนกับตัว ZX10R นะครับหลายคนเข้าใจผิดในจุดนี้เอาว่าเครื่องคนละบล็อกกันแล้วกันเฟรมอะไรคนละตัวกันหมดเลยนะครับแล้วมาดูในแฮนด์อีกจุดหนึ่งที่มันจะต่างกับ ZX10R ก็คือตัว ZX10R จะเป็นแฮนด์จับโชคที่จับใต้ล่างนะครับทำให้เวลาเราขี่เราจะค่อนข้างหมอบแต่ตัวนี้ด้วยความนินจาพันมันเป็นสปอร์ตทัวริงแฮนด์สังเกตว่าเป็นจับหัวโชคเหมือนกันแต่จะจับด้านบนซ้ายขวานะครับมันก็เลยจะทำให้ถ้านั่งมีการหมอบกว่า Z1000 หน่อยแต่ไม่ได้หมอบมากจนเรารู้สึกอึดอัดนะครับแต่เวลาบางทีเราแบบต้องการจะแหวกลมเราก็มุดท่านั่งของแฮนด์จับโชคมันจะอยู่ในช่วงแขนเรามันจะทำให้เรามุดง่ายและแขนมันจะพอดีเวลาจังหวะที่เราหมอบลงไปนะครับมันจะไม่เหมือนแฮนด์บาร์ที่แฮนด์มันจะกลางๆหน่อยที่เป็นแฮนด์เหมือนแน็กเก็ตตัว Z1000 อะไรพวกนี้มาดูที่คาลิปเปอร์มาสเตอร์ไซเลนเดอร์บนนิชชินนะครับส่วนฝั่งซ้ายนี่ก็คัดสายมาดูฝั่งนี้นะขับเคลื่อนโซ่ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับเอ้าเพิ่งเห็นคันนี้มีควิกชิปเตอร์ด้วยอันนะมีควิกชิปเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของหลังนะครับตัวหลังนี่ก็จะมีมัดไอตัวคาลิปเปอร์เบรกนะครับลูกสูบโตสูบเดียวอยู่ฝั่งนี้นะครับมาดูที่หน้าปัดเรือนไม้อีกทีหนึ่งหน้าปัดเรือนไม้สามารถปรับอะไรได้บ้างถ้าเราที่ดูที่โจทย์ให้ดูที่ตัวไม้นะครับเราจะเห็นว่ามีเรื่อง power mode นะครับ KTRC traction control นะครับ Kawasaki traction control นะครับเวลาปรับเราก็กดตรงปุ่มนี้โหมดเนี่ยเราสามารถเลือกได้มันเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับอารมณ์เหมือน ZX10R ที่คันเร่งไฟฟ้ามันเรายังเห็นสายคันเร่งไปเร่งกลับนะครับแต่ตัวมันจะเลื่อนเขาเรียกว่าตัวสายมันจะลอยเข้าไปที่ลิ้นปี่ผีเสื้อเซ็นเซอร์ตัวประกับมันจะอยู่ที่ลิ้นปี่ผีเสื้อนะครับทำให้เรายังคงเห็นตัวสายคันเร่งอยู่แต่จริงมันคือคันเร่งไฟฟ้ากึ่งสายแหละแต่ระบบทำงานคือมันมี traction มันก็ทำงานเหมือนคันเร่งไฟฟ้าปกติละ traction control ก็เช่นกันนะครับสามารถปรับรายละเอียดได้ABS มีเป็นมาตรฐานอยู่เลยนะครับมาดูราคาหน่อยดีกว่าราคาคันนี้นะครับ 339,000 บาทเท่านั้นรถปี 2017 นะครับมีพวงกุญแจ30แรงแมวแถมให้ด้วย อันนะหล่อจริงบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ผมว่าไม่ค่อยเจอนะครับด้วยความที่ถ้าเป็นโฉมแรกอ่ะมีเข้ามาบ่อยนะแต่พอเป็นโฉมเนี่ยรถในตลาดค่อนข้างน้อยนะครับแล้วป้ายแดงถ้าผมจำไม่ผิดมัน7เฉียวด้วยความที่ราคามันเฉียว ZX10R ได้แหละถามว่าเพราะอะไรในสมัยก่อนเนี่ยการคำนวณภาษีของบ้านเรานะครับจะคำนวณตามความจุกระบอกสูบหรือ cc ตัวเนี้ย
พิกัด CC อยู่ที่ 1,000 บวกจะเจอเรทพิกัดภาษีสูงสุดของเมืองไทยนะครับพิกัดสมรสนามบินที่สูงสุดส่วน ZX10R ไม่ถึง 1,000 cc จะเจอพิกัดภาษีที่ถูกกว่าตัวนี้แต่จริงเมืองนอกตัวนี้มันถูกกว่ามันเลยทำให้ราคาตัวนี้เจอภาษีแพงกับ Kawasaki ZX10R ที่ภาษีถูกมาเบียดเจอกันมันก็เลยทำให้ตัวนี้ราคามันอาจจะแบบไม่ได้หนี ZX10 เท่าไหร่ทำให้ตัวชั่วโมงนั้นคนก็เลยเหมือนออก ZX10 กันหมดส่วนใหญ่แต่จริงผมว่าโจทย์มันคนละโจทย์ไอ้ตัวนี้มันคือ Sport Touring มันใช้งานเอาว่าถ้าคนซีเรียสของการใช้งานมันใช้งานต่างกันคาแรคเตอร์กันต่างกันชัดเจนนะแต่บางคนว่าเล่น ZX10 ไปเลยเพราะมันคือตัวท็อปของสายสปอร์ตอะไรก็ว่านไปนะครับแต่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนแล้วเพราะว่าสมรสนามบินเขาคำนวณตามเรื่องของตัวไอเสียที่มันออกมาจากท่อไอเสียนะครับ ZX10R จะ600 cc จะ1,000 cc แต่ไอเสียมันออกมาเยอะเครื่องบล็อกนี้แต่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้นินจาพันราคาป้ายแดงมาเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าคงนินจาพันคงไม่ได้ปรับอะไรมากมายลงมาหรอกแต่ ZX10R สังเกตว่า Double R ตัวใหม่ราคาโดดไป1.2 ล้าน 3แล้วนะครับแต่รอลุ้น Double ตัว R ธรรมดาไม่รู้จะเท่าไหร่คาวาซากิยังไม่เปิดตัวนะครับมาก่อนเบิ้ลก่อนไปเบิ้ลให้ฟังอีกทีหนึ่งเสียงมันก็จะนุ่มๆหล่อๆหน่อยนุ่มๆหล่อๆหน่อยโอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับพามาชมกับเจ้านินจาพันบอกได้ว่าชมนี้ขี่ลองมาคล่อมแล้วจะรู้ว่าเป็นรถที่ขี่ง่ายขี่สบายขี่มันมากแล้วก็เดินทางสบายมากๆระบบเซฟตี้พื้นฐานมาแบบจัดค่อนข้างครบนะครับวิ่งเดินทางไกลความเร็วพื้นฐานนะว่าเอาอยู่ตัวรถมันออกแบบมาให้ทะลุ200นะครับแต่อันนี้ไม่ได้บอกว่าให้วิ่งความเร็ว200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าเกิดเราไปวิ่งความเร็วอยู่ช่วงประมาณเดินทางนู้นหา100 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ในช่วงที่เพื่อนร่วมทางเราเดินทางเท่าไหร่เราใช้ใกล้เคียงกับเพื่อนร่วมทางเอาว่าระบบเซฟตี้ความปลอดภัยมันเอาอยู่หมดนะครับระบบเบรกสั้นกว่าคันเร่งจังหวะแซงเลยมันทำได้ดีกว่าเรื่องสายเครื่อง1,400นะครับโอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณกันสำหรับใครที่สนใจนะครับหรือว่าบางคนกองมาถึงจุดนี้ลืมดูเรื่องราคาดูราคาฟังราคาไม่ทันเข้าไปดูที่ราคาได้ที่หน้าเว็บไซต์ทีหนึ่ง www.dbigbike.com จำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาคำว่า Big Bike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับโอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับสนใจก็ติดต่อเซลล์ฝ่ายขายได้เลยร้านดีเจริญยนต์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ